คราวนี้เราจะมาตัดกิ่งเราจะตัดกิ่งนี้เลยนะฮะกิ่งนี้ตัดออกไปเลยนะครับคราวนี้เราจะมาดูว่าระยะที่เราตัดเนี่ยมันใกล้เคียงยังกิ่งที่เราตัดกิ่งนั้นก็คือกิ่งนี้นะครับคือกิ่งนี้ถ้ามองจากด้านหลังก็คือกิ่งที่เราตัดไปสักครู่นี้นะฮะกิ่งที่ 1.1 นะครับก็ดูแล้วจะเอาเนี้ยกลางออกมาแล้วก็เอาเนี้ยกลางออกไปตามเหมือนกับโมเดลเราเนาะคราวนี้ถ้าเรามองดูแล้วระยะของกิ่งเนี่ยระยะห่างจากกิ่งมาถึงรอยแยกเนี่ยเหมือนมันจะไกลไปเราควรจะตัดเข้าไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะตัดเข้าไประดับนี้นะโอเคเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูว่ามันโอเคไหมระยะมันได้ไหมโอเคนะระยะน่าจะได้แล้วเดี๋ยวเราสร้างกิ่งซ้ายนี้เป็นกิ่งที่อันนี้กิ่งที่1.1 นะครับส่วนนี้เป็นกิ่งที่ 1.1 เป็นเมนนะเป็นเมนยาวมานี่เป็นกิ่งหลักไม่เอามานี่ขอเล่มอีกสักหน่อยต่อมานะฮะต่อมาเดี๋ยวมาตัดกิ่งนี้กิ่งด้านล่างนี้กันนะครับจะมาตัดกิ่งที่1เพื่อสร้างกิ่งที่ 1.2 นะครับในตำแหน่งนี้นะครับถ้าเป็นโมเดลเมื่อสักครู่เราตัดกิ่งนี้ไปแล้วเราจะมาตัดกิ่งนี้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวตัดตรงนี้เลยเพื่อที่จะสร้างกิ่งที่ 1.2 นะครับส่วนกิ่งนี้ก็คือจะเอาลงไปข้างล่างโน่นเป็นกิ่งเมนนะครับกิ่งที่1กิ่งเมนนะครับก็ตัดได้เลยครับตัดห่างๆไว้ก่อนนี่เดี๋ยวเรามาดูว่ามันสมดุลไหมนะฮะตัดไปแล้วก็คือเราจะใช้แค่2กิ่งนี้นะครับบิดตามโมเดลของเราคือโมเดลเรากิ่งเมนก็คือลงล่างแล้วก็กิ่งที่ 1.2 ก็คือขึ้นบนมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับคือให้มองดูว่ามันเฉียง45เลยผมยังงัดขึ้นไปแบบ45เลยดัดใช้ลวดประคองไว้45องศาแบบนี้นะครับเข้าลวดประคองให้มันตั้งไว้ลงล่างเนาะอันนี้ลงล่างนะครับส่วนข้างบนก็ส่วนด้านซ้ายนี่ขึ้นบนพยายามหลบตากิ่งไว้นะฮะก็บิดเลยนะฮะก็จะประมาณอยู่แบบนี้นะก็เหมือนกับโมเดลของเราเมนดิ่งลงมา1.2พุ่งขึ้นไปนะฮะกิ่งเมนคือกิ่งนี้กิ่ง1ดิ่งลงมากิ่งที่ 1.2 พุ่งขึ้นไปส่วนด้านหลังนี่เป็นกิ่งที่ 1.1 นะครับภาพรวมนะนี้ค่อยมาตัดกิ่งนี้สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตต้นนี้ให้ดูแล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดกิ่งกันเพราะว่ากิ่งด้านหน้าเนี่ยมันเริ่มขวางมานะขวางลำนี้มาเนาะมันใหญ่เกินไปซึ่งมันไม่ได้ใช้แล้วผมไม่ได้ดูมันแป๊บเดียวมันโตเร็วมากเลยเดี๋ยวเราจะตัดกิ่งนี้ออกก่อนดูจากด้านบนนะครับไปดูด้านบนกันด้านบนก็คือกิ่งนี้นะฮะกิ่งนี้มันขวางเวลามองเข้ามามันจะขัดหน้าไม้แบบนี้นะฮะถ้าเราออกแล้วมันจะโล่งขึ้นมากเลยตัดออกเลยนะครับเห็นไหมฮะมันเริ่มเปิดตรงนี้ไม่เห็นช่องพอเอาออกแล้วก็จะเริ่มเห็นรายละเอียดมาขวาแล้วก็ไปซ้ายแล้วไม่มีกิ่งมาเกะกะแล้วถ้าก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ตัดมันก็จะมีกิ่งมาเกะกะอย่างนี้นะมันขัดตาเพราะว่ามันบังด้านหน้าเกินไปเอาออกนะครับส่วนที่เห็นนี่จะเป็นลำต้นขึ้นไปเป็นยอดนะฮะไอ้ขวางนี่ก็เอาออกเหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็จะโล่งขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวต้องให้กิ่งข้างบนเนี้ยมาแถวนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือกิ่ง
ชุดที่1ที่เราจะทำออกมาด้านขวาส่วนชุดนี้จะออกมาด้านซ้ายนะครับส่วนด้านขวานี่ก็จะทำเป็นกิ่งด้านหลังไปทางโน้นทางนี้นะครับส่วนกิ่งนี้ที่เห็นก็ตัดออกนะฮะเพราะเดี๋ยวเอากิ่งนี้ทำกิ่งหลังกิ่งเดียวตัดออกเลยส่วนกิ่งนี้เดี๋ยวเราตัดออกเพื่อให้มันแตกรายละเอียดใหม่เพราะว่าขนาดของกิ่งเนี่ยมันได้ไซส์แล้วกิ่งนี้จะทำเป็นกิ่งที่2นะครับให้มันแตกรายละเอียดแถวๆนี้ใหม่ก็ตัดใหม่เลยส่วนกิ่งนี้จะทำเป็นกิ่งหลักของกิ่งที่ 1.1 ตรงนี้ซึ่งมันก็ใหญ่ไปแล้วเดี๋ยวก็ตัดให้แตกอีกทีก็จะได้เป็นแบบนี้กิ่งที่2แล้วนี่กิ่งที่1นะครับนี่ทำยอดแล้วนี่กิ่งที่3หลังก็จะได้มาลักษณะแบบนี้นะครับคือกิ่งที่2แล้วนี่คือกิ่งที่1ข้างล่างนี้ก็คือโซนของกิ่งที่1แต่ขวามือที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยมันก็ใหญ่แล้วเดี๋ยวตัดทีเดียวเลยในการให้มันแตกพร้อมกันไปเลยเมื่อสักครู่เราตัดกิ่งที่2ไปแล้วนะครับนี่เราจะมาตัดกิ่งที่1กันบ้างกิ่งที่1ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือนี่เป็นกิ่งที่1กิ่งหลักนะแล้วก็แยกมาขวาเนี่ยคือเป็นกิ่งที่1.1ที่ผมเรียกมันนะแล้วก็วิ่งตรงมาเป็นกิ่งที่1นะแตกมาย่อยเป็นกิ่งที่ 1.2 นะฮะตรงนี้ก็ต้องทำให้มันแตกกิ่งออกมานะฮะก็คือเดี๋ยวก็เราก็ตัดออกเลยเสร็จแล้วเดี๋ยวรอให้แตกนี่ออกมาแล้วตัวเนี้ยที่ปลายดินสอกิ่งเนี้ยกิ่งเล็กเนี่ยนะครับเราจะเลี้ยงขึ้นมาเป็นกิ่งที่1เป็นกิ่งหลักนะครับแล้วก็ค่อยมาตัดรายละเอียดให้มันแตกแถวนี้อีกนะมีให้เพื่อนๆดูตัดครั้งก่อนแล้วไปตากแดดที่ปลายครีมเนี่ยเห็นไหมฮะมันแห้งนะครับมันแห้งมาจนสุดรอยแยกนี่เลยนะแผลมันแห้งก็คือให้ดีต้องตัดห่างๆไว้หน่อยเพราะแดดแรงๆบางทีเมื่อก่อนไม่ค่อยเป็นอ่ะหลังๆนี่เป็นมันเผาเข้าไปเลยเผาแห้งเข้าไปเลยก็ตัดทิ้งแล้วทายาใหม่นะครับที่ปลายครีมเนี่ยมันแห้งเข้าไปแล้วมันหยุดพอดีนะฮะคราวนี้ภาพรวมนะฮะสรุปเมื่อกี้คือตัดกิ่งเท่านี้ไปนี่กิ่งที่ 1.1 นี่กิ่งที่ 1.2 ส่วนกิ่งที่เห็นอยู่นี้ก็คือกิ่งที่1หลักนะวิ่งไปโน่นเดี๋ยวตัดให้มันแตกคือกิ่งที่1เนี่ยจะเป็นก้อนมาฝั่งนี้นะฮะส่วนกิ่งที่2เนี่ยก็จะเป็นก้อนไปฝั่งด้านซ้ายนี่ส่วนด้านหลังเนี่ยก็ให้ไปข้างหลังโน่นส่วนกิ่งข้างบนนี้เลี้ยงให้ใหญ่อีกหน่อยหนึ่งประมาณนี้เดี๋ยวค่อยตัดแล้วก็สร้างกิ่งที่4มาบริเวณนี้นะครับตัดเสร็จแล้วก็ทายาที่กิ่งนะฮะเดี๋ยวป้องกันการคายน้ำบริเวณปลายกิ่งแล้วแผลมันจะแห้งลงไปอีกนะครับยาก็ทาให้ทั่วบริเวณหน้าปากแผลรอยตัดเลยนะครับทาให้ทั่วทั้งทุกส่วนที่มีรอยตัดเลยข้อดีของการทายานะครับก็เพื่อนๆจะสังเกตว่าตัวนี้ก็คือผมทายาไว้นะแล้วก็แปะด้วยฟอยล์ก็แผลก็เริ่มเดินเข้ามาอมนะฮะทำให้เนื้อไม้เนี่ยมันเริ่มมาสมานกันแล้วก็ไม่มีโพรงข้างในทำให้ไม่เกิดการผุในอนาคตนะก็ทาตัดเสร็จแล้วก็อย่าลืมทายาด้วยนะครับยาทาแผลก็มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะฮะที่ร้านของวิชิตการ์เด้นก็มีขายเหมือนกันนะฮะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูสินค้าในร้านได้นะครับถ้าหากว่าดูอยู่ใน TikTok เนี่ยก็สามารถที่จะกดใส่ตะกร้าได้เลยเพราะผมจะวางตะกร้าทิ้งไว้นะครับตะกร้าเหลือนะครับก็คลิปวิดีโอของเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวถ้ามันยาวมากเกินไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อนะฮะก็ขอจบคลิปการสร้างบอนไซ EP นี้ไว้แค่นี้นะฮะแล้วเดี๋ยวพบกันใน EP ต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องสวนแก้ววิชิตด้วยนะครับผมสุเมธ โพธิทองขอลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ